ในวันที่องค์กรยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานหมุนเวียนต้องเผชิญกับมรสุมโครงสร้างหนี้และอัตราส่วนทางการเงินที่ตึงตัวหน้าตักการลงทุนของทุกท่านได้ทำความเข้าใจกระบวนการพลิกฟื้นกระแสเงินสดจากการดำเนินงานเพื่อประเมินจุดคุ้มเสี่ยงที่แท้จริงแล้วหรือยังค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่การถอดรหัสข้อมูลเชิงลึกของเราในวันนี้นะคะสวัสดีครับเป็นประโยคเปิดที่สะท้อนภาพความจริงของตลาดทุนได้ดีมากเลยครับเพราะเวลาที่หน้าสื่อเต็มไปด้วยพาดหัวข่าวเรื่องวิกฤตสภาพคล่องตลาดมักจะเกิดภาวะตื่นตระหนกจนเทขายออกมาก่อนใช่ค่ะคือบางครั้งอาจจะยังไม่ได้เข้าไปดูความเคลื่อนไหวของกระแสเงินสดที่แท้จริงในระบบหลังบ้านเลยด้วยซ้ำนี่แหละครับคือประเด็นสำคัญการวิเคราะห์เชิงลึกของเราในวันนี้ไม่ใช่การมานั่งท่องตัวเลขรายได้แบบผิวเผินแต่ภารกิจของเราคือการเจาะลึกเข้าไปในรายงานผลประกอบการงวด 6 เดือนแรกแล้วก็ไตรมาสที่ 2 ของบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือ EA ค่ะเพื่อหาคำตอบให้ได้ว่าภายใต้ความกังวลเรื่องสภาพคล่องเนี่ยมันมีฟันเฟืองทางบัญชีอะไรซ่อนอยู่บ้างครับงั้นผมขอเริ่มด้วยคำถามที่ตรงไปตรงมาที่สุดเลยนะครับถ้าเราดูภาพรวมงวด 6 เดือนแรกกำไรสุทธิส่วนที่เป็นของบริษัทใหญ่พลิกกลับมาเป็นบวกได้ที่ 105.81 ล้านบาทฟื้นตัวแรงมากนะคะถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ขาดทุนไปเกือบ470ล้านบาทใช่ครับแต่ประเด็นคือรายได้รวมมันหดตัวลงไป13.7%คืออยู่ที่ราวๆ 5,866 ล้านบาทตรรกะพื้นฐานคือถ้ารายได้ลดกำไรก็น่าจะลดตามไม่ใช่เหรอครับทำไมภาพนี้ถึงกลับทางกันได้คือถ้าเรามองแค่งบกำไรขาดทุนแบบผ่านๆมันจะดูย้อนแย้งอย่างที่ตั้งข้อสังเกตเลยค่ะแต่กลไกที่ทำให้ภาพนี้กลับทางกันเนี่ยไม่ใช่อัตรากำไรสุทธิบรรทัดสุดท้ายนะคะแล้วมันคืออะไรล่ะครับมันคือสิ่งที่เรียกว่ากระแสเงินสดจากการดำเนินงานหรือ operating cash flow ค่ะซึ่งสถิติในงวด 6 เดือนแรกชี้ให้เห็นว่าขุมพลังตรงนี้ทำได้สูงถึงเกือบ 3,700 ล้านบาทตัวเลขเป๊ะๆคือ 3,690 ล้านบาทเศษๆค่ะโอ้โหเดี๋ยวนะครับขออนุญาตเบรกตรงนี้นิดหนึ่งกำไรสุทธิรายงานออกมาแค่100 กว่าล้านบาทแต่กระแสเงินสดจากการดำเนินงานปาเข้าไปเกือบ 3,700 ล้านช่องว่างตรงนี้มันกว้างมหาศาลเลยนะครับใช่ค่ะกว้างมากจริงๆกลไกทางบัญชีมันทำงานยังไงครับถึงทำให้เกิดความต่างขนาดนี้ได้อธิบายแบบนี้นะคะกำไรสุทธิเนี่ยคือตัวเลขทางบัญชีที่ต้องถูกหักลบด้วยรายการต่างๆมากมายรวมถึงพวกรายการที่ไม่ได้เป็นเงินสดหรือ non cash items ด้วยค่ะอย่างเช่นพวกค่าเสื่อมราคาหรือการตั้งสำรองต่างๆใช่ไหมครับถูกต้องค่ะแต่กระแสเงินสดจากการดำเนินงานคือเงินสดจริงๆที่ไหลเข้ากระเป๋าบริษัทจากการขายสินค้าและบริการหักด้วยเงินที่จ่ายเป็นต้นทุนออกไปจริงๆเข้าใจแล้วครับการที่ตัวเลขนี้สูงถึง 3,700 ล้านเนี่ยมันพิสูจน์ตรรกะหนึ่งที่สำคัญมากนั่นคือธุรกิจแกนหลักยังผลิตเงินสดได้จริงค่ะและแข็งแกร่งพอที่จะหล่อเลี้ยงสภาพคล่องขององค์กรชัดเจนมากครับทีนี้เพื่อให้ผู้ฟังเห็นภาพลึกขึ้นไปอีกผมอยากให้เราซูมเข้าไปดูผลประกอบการเฉพาะไตรมาส 2 กันครับเพราะว่าตรงนี้มีสิ่งที่น่าสนใจซ่อนอยู่ว่ามาเลยค่ะคือในไตรมาส 2บริษัทรายงานผลขาดทุนสุทธิส่วนของบริษัทใหญ่อยู่ที่ 256.01 ล้านบาทถึงแม้จะบอกว่าขาดทุนน้อยลง 64.5% จากปีก่อนก็เถอะแต่มันก็ยังติดลบอยู่ดีจริงด้วยค่ะคำถามคือถ้าธุรกิจแกนหลักยังผลิตเงินสดได้ดีเยี่ยมขนาดนั้นทำไมไตรมาส 2ถึงยังติดลบได้ถึง250 กว่าล้านล่ะครับมันมีอะไรซ่อนอยู่ในงบกันแน่จุดนี้แหละค่ะที่นักลงทุนสายพื้นฐานต้องทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยสาเหตุหลักที่ดึงให้ไตรมาส 2ขาดทุนมาจากรายการทางบัญชีที่เรียกว่าการตั้งค่าเผื่อการลดมูลค่าสินค้าคงเหลือหรือ NRV ค่ะNRV ของธุรกิจแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนใช่ไหมครับใช่ค่ะซึ่งรายการนี้รายการเดียวเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง 251.69 ล้านบาทเลยนะคะถ้าพูดภาษาทั่วไปการตั้ง NRV มันก็คล้ายๆกับตอนที่เราเปิดร้านขายอุปกรณ์ IT สมมุติว่าเราสต็อกสินค้าต้นทุนมาราคาหนึ่งแล้วพอเวลาผ่านไปเทคโนโลยีมันเปลี่ยนราคาตลาดของสินค้ามันร่วงลงไปต่ำกว่าต้นทุนใช่ค่ะทางบัญชีก็เลยบังคับให้เราต้องบันทึกส่วนต่างที่หายไปเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อให้สะท้อนมูลค่าปัจจุบันที่แท้จริงเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพเลยครับมันคือการบันทึกขาดทุนทางบัญชีเพื่อความโปร่งใสตามมาตรฐานนั่นเองถูกต้องค่ะแ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากย้ำเลยคือ บริษัทไม่ได้ควักเงินสด250กว่าล้านจ่ายออกไปในไตรมาสนี้จริงๆนะคะมันเป็นเพียงตัวเลขทางบัญชีที่มากระทบกำไรบรรทัดสุดท้ายเท่านั้นเอง งั้นแปลว่าถ้าเราลองตัดรายการนี้ออก แล้วมองแค่ประสิทธิภาพการทำงานล้วนๆผลขาดทุนจากการดำเนินงานจริงในไตรมาส 2 จะเหลืออยู่เท่าไหร่ครับ ถ้าเราถอดรายการที่ไม่ใช่เงินสดนี้ออกไปนะคะผลขาดทุนจากการดำเนินงานจริงจะหดตัวลงเหลือเพียง 4.32 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ โอ้โห ลดลงไปเยอะมาก แถมที่สะท้อนประสิทธิภาพได้ดีกว่านั้นคือ ตัวเลข EBITDA หรือกำไรก่อนหักดอกเบี้ยภาษีค่าเสื่อมราคาและค่าตัดจำหน่าย กลับมีทิศทางเติบโตขึ้นร้อยละ 33.3 ด้วยซ้ำค่ะ ท่ามกลางบรรทัดสุดท้ายที่รายงานว่าขาดทุน แต่ EBITDA โตถึงร้อยละ 33 นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากนะครับว่าทำไมเราถึงตัดสินสุขภาพบริษัทจากพาดหัวข่าวบรรทัดเดียวไม่ได้ ใช่ค่ะ ทีนี้พอเราเห็นแล้วว่าบริษัทมีกระแสเงินสดเกือบ 3,700 ล้านบาทอยู่ในมือคำถามเชิงยุทธศาสตร์ที่ผู้ฟังน่าจะกำลังคิดตามอยู่ก็คือ แล้วทีมบริหารเอาเงินสดก้อนนี้ไปทำอะไรคะ เพราะภาพจำของตลาดตอนนี้คือ บริษัทยังมีกำแพงหนี้ขนาดใหญ่ขวางอยู่ใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ คือกระแสเงินสดก้อนนี้ไม่ได้ถูกเก็บไว้เฉยๆครับ แต่มันถูกนำไปทำหน้าที่เป็นฟันเฟืองหลัก ในกระบวนการลดภาระหนี้สินหรือ deleveraging อย่างเป็นระบบเลย ไปชำระหนี้ส่วนไหนบ้างคะ ทีมบริหารนำเงินก้อนนี้ไปทยอยชำระคืนทั้งเงินกู้ยืม จากสถาบันการเงิน หุ้นกู้แล้วก็หนี้สินตามสัญญาเช่าครับ ส่งผลให้หนี้สินรวมของกลุ่มบริษัทเนี่ยปรับลดลงไปเกือบ 15,000 ล้านบาท ภายในรอบ 2 ปี นี่หายไปเกือบ 15,000 ล้าน ถือว่าเป็นการรีดไขมันทางการเงินที่ดุดดันมากเลยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดคือหนี้สินรวมลดลงจากระดับราวๆ 69,700 ล้านบาท ลงมาเหลือ 54,800 ล้านบาทใช่ไหมคะ เป๊ะเลยครับ หรือคิดเป็นสัดส่วนคือลดลงไปกว่า21.4%ครับ แล้วในมุมของการวิเคราะห์ความเสี่ยง การลดหนี้ระดับนี้มันสร้างแต้มต่อให้ระบบการเงินของบริษัทกว้างขึ้นยังไงบ้างคะ ในทางทฤษฎีการเงินนะครับ เมื่อเงินต้นลดลง ดอกเบี้ยจ่ายที่เป็นภาระผูกพันรายงวด มันก็จะลดลงตามไปด้วยครับ พอภาระดอกเบี้ยลดลง มันก็เปิดพื้นที่ว่างให้กระแสเงินสดอิสระ หรือ free cash flow มีความยืดหยุ่นมากขึ้น ถูกต้องครับ พูดง่ายๆ คือการลดหนี้อย่างมีวินัยเนี่ยเป็นการเร่งเสริมสร้างสภาพคล่อง เพื่อใช้เป็นกันชนความเสี่ยงจากภาวะตึงตัวในระยะสั้นครับ ถือเป็นการบริหารความเสี่ยงเชิงป้องกันที่ดีนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับความจริงอีกด้านหนึ่งด้วยเหมือนกันว่า โครงสร้างรายได้ของพวกเขากำลังเผชิญกับจุดเปลี่ยนผ่านที่สำคัญมาก เรื่องเงินอุดหนุนอเดอร์จากโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ที่พิษณุโลกกับลำปางที่กำลังจะหมดอายุใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ตรงนั้นเคยเป็นเหมือนท่อนน้ำเลี้ยงหลักในอดีตเลย จุดนี้ล่ะค่ะที่เป็นแรงกดดันของจริง เป็นข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ แล้วก็กระทบฐานรายได้เดิมโดยตรงด้วย แต่นอกจากเรื่องโรงไฟฟ้าแล้ว ยังมีการปรับเปลี่ยนเชิงโครงสร้างในธุรกิจไบโอดีเซลด้วยนะครับ ยังไงเหรอคะ คือบริษัทเปลี่ยนโมเดลจากเดิมที่เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเต็มรูปแบบ มาเป็นโมเดลการรับจ้างผลิต หรือที่เรียกกันว่า tolling ครับ ซึ่งคนมักจะสับสนกัน คำว่า tolling นี่น่าสนใจค่ะ ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆ มันเหมือนสมัยก่อนบริษัทเปิดร้านอาหารเต็มรูปแบบ ต้องรับรู้รายได้ค่าอาหารทั้งหมดเข้ากระเป๋าซ้าย ตัวเลขรายได้บรรทัดบนสุดก็เลยดูสูงมาก แต่พอราคาวัตถุดิบผันผวนก็ต้องรับความเสี่ยงต้นทุนบานปลายไปเต็ม ใช่ค่ะ พอเปลี่ยนมาเป็นโมเดล tolling มันก็เหมือนบริษัทเปลี่ยนจากการทำร้านอาหาร มาเป็นการปล่อยเช่าห้องครัวให้เชฟคนอื่นมาใช้แทน บริษัทเก็บแค่ค่าเช่าหรือค่ารับจ้างผลิต รายได้ก็เลยดูเหมือนหายไปเยอะ เพราะไม่ได้ขายอาหารเองแล้ว เข้าใจเปรียบเทียบมากครับ แต่ในแง่ของอัตรากำไร มันกลับมีความนิ่งและมีเสถียรภาพมากขึ้น เพราะไม่ต้องไปปวดหัวกับความผันผวนของราคาวัตถุดิบอีกต่อไปตรรกะนี้ถูกต้องไหมคะ เป็นมุมมองที่เฉียบคมมากครับตรรกะนี้ถูกต้อง 100% เลย การลดลงของรายได้จากการเปลี่ยนโมเดลนี้ ไม่ได้แปลว่าธุรกิจแย่ลงเสมอไปครับ แต่มันคือการแลกเปลี่ยนเอารายได้ก้อนใหญ่ที่ผันผวนสูง มาเป็นรายได้ก้อนเล็กลง แต่มีเสถียรภาพมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามการหายไปของ Enditure ก็ทำให้บริษัทต้องเร่งหาท่อนน้ำเลี้ยงใหม่หรือ New Pipeline เข้ามาทดแทนอยู่ดี ทางทีมงานของเราเจาะลึกที่ทางนี้แล้ว พบว่าพวกเขากำลังเตรียมเปิดโครงการพลังงานลมขนาด 180 เมกะวัตต์ค่ะ แล้วก็ที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือ การบุกเข้าสู่ธุรกิจโรงไฟฟ้าจากขยะมูลฝอยที่เกาะล้านและภูเก็ตด้วยครับ ซึ่งจัดเป็นเมกะเทรนด์ในยุคนี้เลย เป็นแหล่งรายได้ประจำที่มั่นคงมากด้วย
นอกจากนี้เรายังต้องจับตาการส่งมอบยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์หรือ EV Bus นะครับเพราะรายได้ในงวดครึ่งปีแรกเติบโตกระโดดถึงร้อยละ 129.2 เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า โอ้โตเป็นเท่าตัวเลยนะคะ ควบคู่ไปกับแผนการมุ่งพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่กักเก็บพลังงานด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือฟันเฟืองชุดใหม่ที่จะมารับไม้ต่อจากยุคแอดเดอร์นั่นเองค่ะ ครับ ทีนี้เราเห็นภาพความแข็งแกร่งของกระแสเงินสด 3,700 ล้านบาท เห็นการลดหนี้เกือบ 15,000 ล้าน และก็เห็น New Pipeline ของอนาคตแล้ว ค่ะ แต่ถ้ามันดูมีพัฒนาการเชิงบวกขนาดนี้ ทำไมสถาบันจัดระดับความน่าเชื่อถืออย่าง TRIS Rating ถึงยังคงอันดับเครดิตองค์กรและหุ้นกู้ของบริษัทไว้ที่ระดับ BB บวกพร้อมกับมุมมอง Negative Outlook อยู่ล่ะครับ มันมีช่องโหว่อะไรที่เขามองเห็น แต่รายย่อยอาจจะมองข้ามไปหรือเปล่า เป็นการตั้งข้อสังเกตที่สะท้อนความจริงของระบบการเงินเลยค่ะ แม้พื้นฐานสินทรัพย์และการผลิตกระแสเงินสดจะดูดีขึ้น แต่ระดับ BB บวกและ Negative Outlook เนี่ยมันสะท้อนถึงกรอบเวลาของภาระหนี้ค่ะ อ๋อ หมายถึงหนี้ที่กำลังจะครบกำหนดชำระใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ สถาบันการเงินยังคงกังวลเกี่ยวกับกำแพงหนี้ โดยเฉพาะกระบวนการรีไฟแนนซ์ในช่วง 1-2 ปีข้างหน้านี้ ต่อให้คุณมีกระแสเงินสดดี แต่วินัยการบริหารสภาพคล่องเพื่อผ่านพ้นช่วงเจรจาหนี้ยังเป็นความท้าทายที่ต้องจับตาดูแบบรายไตรมาสเลยค่ะ แปลว่าในมุมของเจ้าหนี้เขาขอดูบทพิสูจน์การรอดพ้นระยะสั้นก่อน ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองจากฝั่งเจ้าหนี้มาเป็นฝั่งนักลงทุนที่ต้องการประเมินมูลค่าพื้นฐานหรือ valuation ล่ะครับ ทีมงานของเรากางรายงานประเมินจากโบรกเกอร์อย่างธนชาติและเอเชียพลัสพบว่ามีการให้กรอบราคาประเมินที่น่าสนใจมากค่ะ โดยเฉพาะการคำนวณมูลค่าสินทรัพย์ชำระบัญชีหรือ break up value ในกรณีเลวร้ายที่สุดหรือ worst case ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ซึ่งประเมินไว้อยู่ที่ระดับ 14 บาทต่อหุ้น ตัวเลขนี้มีความหมายในเชิงยุทธศาสตร์ยังไงบ้างคะ มูลค่า 14 บาทต่อหุ้นตามวิธี break up value เนี่ย เปรียบเสมือนการคำนวณว่า หากวันนี้บริษัทหยุดการขยายโครงการใหม่ทั้งหมด แล้วนำสินทรัพย์ทั้งหมด มาหักลบกับหนี้สินที่มีอยู่ นี่คือมูลค่าพื้นฐานก้นตะกร้าครับ คือปิดสวิตช์ไม่ทำอะไรเพิ่มแล้วชั่งน้ำหนักขายสินทรัพย์ทิ้งแบบเซลล์หลังสต็อกเลยใช่ไหมคะ ประมาณนั้นเลยครับ และถ้าเรารวมการเรียกเก็บหนี้คืนจากบริษัทที่เกี่ยวข้องกันเข้ามาในสมการด้วย มูลค่าประเมินกรณีเลวร้ายนี้ จะขยับขึ้นมาอยู่ที่ 17 บาทต่อหุ้นครับ แล้วถ้าเป็นกรณีฐานหรือเบสเคสที่สะท้อนการดำเนินธุรกิจปกติตามโมเดลล่ะคะ สำหรับ Base Case โบรกเกอร์ใช้การประเมินวิธีคิดลดกระแสเงินสดผสมผสานกับมูลค่าส่วนต่างๆ หรือ DCF SOTP ซึ่งรวมศักยภาพของโครงการใหม่เข้าไป ราคาเป้าหมายประเมินตามโมเดลนี้จะอยู่ในระนาบ 22 บาทครับ คันที่สุดของการลงทุนแนวทางสายพื้นฐานผสานเทคนิคอนค่ะ เราเอาตัวเลข valuation เหล่านี้มาเป็นแค่เข็มทิศชี้ทิศทาง แต่เวลาจัดสรรหน้าตักลงสนามจริง กลยุทธ์แบบ evergreen หรือการยืนระยะให้ได้ในระยะยาวคือหัวใจสูงสุด ทางทีมงานของเราแนะนำเสมอครับว่า ผู้ลงทุนต้องทำการค้นหาพิกัดแนวรับยุทธศาสตร์ในโซนขอบล่างราคาปลอดภัยด้วยตัวท่านเอง ใช่ค่ะ การวางจุดแนวรับเชิงเทคนิคอลในระดับที่เรายอมรับความเสี่ยงได้ จะช่วยจำกัดความเสียหาย หากพฤติกรรมราคามีการพักตัว หรือตลาดเกิดภาวะตื่นตระหนกจากปัจจัยภายนอก ควบคู่ไปกับโซนขอบล่าง ก็ต้องไม่ลืมการตั้งแนวต้านยุทธศาสตร์ในกรอบบนด้วยนะครับ เพื่อใช้เป็นจุดพิจารณาทยอยลดความเสี่ยงใช่ไหมคะ ใช่ครับ หรือทำกำไรเมื่อราคาวิ่งเข้าสู่จุดที่ความคุ้มค่าเริ่มจำกัด หลักการนี้คือสิ่งที่เราเรียกว่า การคุมวินัยเพื่อสร้างส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย หรือ margin of safety ครับ คือการที่เราเจาะลึกกระแสเงินสดเป็นพันล้าน หรือวิเคราะห์แผนปลดหนี้อย่างซับซ้อนเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องเปล่าประโยชน์ทันทีเลยนะคะ หากทุกท่านเข้าเก็งกำไรด้วยความโลภและจัดหน้าตักเกินขนาดความเสี่ยงที่ตัวเองจะรับไหว เพราะตลาดทุนไม่มีคำว่าแน่นอน 100% ครับ ใช่ค่ะ เป้าหมายของการวิเคราะห์เชิงระบบ ไม่ใช่การหาหุ้นที่จะให้กำไรสูงสุดในพริบตา แต่คือการรักษาเงินต้น ปกป้องความมั่งคั่ง และอยู่รอดในระยะยาวค่ะ ถูกต้องที่สุดครับ ข้อมูลสถิติ ทั้งเรื่องโครงสร้างหนี้การเปลี่ยนผ่านรายได้ไปจนถึงกรอบมูลค่าสินทรัพย์ล้วนเป็นเพียงเลนส์ที่ช่วยให้เรามองเห็นเหตุและผลได้คมชัดขึ้น แต่สุดท้ายวินัยและระบบการบริหารความเสี่ยงของแต่ละคนต่างหากที่จะเป็นเครื่องตัดสินความสำเร็จที่แท้จริง เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ และสำหรับช่วงท้ายนี้ ทีมงานขอส่งไม้ต่อให้คุณนักวิเคราะห์กล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะคะ
ทีมงานกราบขอบพระคุณยอดการสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากผู้ฟังทุกท่าน ที่ร่วมขับเคลื่อนช่องของเราอย่างเหนียวแน่นเสมอนะครับ ทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนนัดสำคัญที่สุดหลังบ้าน ที่ช่วยค้ำจุนให้ทีมงานมีกำลังในการสกัด คัดกรองและ cross check ข้อมูลสถิติตัวเลขข้อเท็จจริงบริสุทธิ์จากคลังเอกสารประวัติศาสตร์มาเสิร์ฟคุมวินัยพอร์ตให้ทุกคนได้วันต่อวันครับ ใช่ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณจากใจจริงเลยนะคะ และสำหรับผู้ฟังท่านใดที่กำลังจัดสรรถังเงินลงทุนระยะยาว หรือชื่นชอบการถอดบทเรียนวิเคราะห์ลบการเงิน จอสถิติความถูกแพง อัตราส่วนทางการเงิน หรืออยากให้หยิบยกมหากาพย์คดีลวงโลก อาชญากรรมทางเศรษฐกิจ หรือหุ้นเด็ดตัวไหนมาชำแหละสรุปแฟกต์ของจริงให้ฟังเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์พิมพ์ชื่อย่อหุ้นขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยรวบรวมข้อเท็จจริงมาเสิร์ฟให้ทุกคนแน่นอนครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ทีมงานรออ่านอยู่ค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้หลังจากชำแหละงบการเงินและการเร่งปลดล็อกหนี้สินของ EA ไปแล้ว ทุกท่านมองว่าปัจจัยหลักที่จะพิสูจน์การฟื้นตัวอย่างยั่งยืนของบริษัทคือความสามารถในการเร่งเปิดโครงการพลังงานลม และขยะชุดใหม่ หรือการรักษาสภาพคล่องเพื่อรีไฟแนนซ์หนี้สินระยะสั้นครับคอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ใต้คลิปเลยครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบ